ฉันจะขโมยสูตรหมักน้ำปลาร้ามาให้แกลองทำแล้วฉันอาจจะคิดเงินเพิ่มอีกสักหน่อย ไอ้คนหน้างอนนี่ ทำไมมีป้ายห้ามเข้าอยู่ตรงนี้เหรอครับถ้าเหมือนกับมีความลับอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่เรื่องของคุณ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว สูตรลับขโมยใจทุกวันศุกร์เสาร์เวลา 20:00 น.ตรงที่เดียวที่ True ID